ต้องไปต่อแล้วค่ะตามมาสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คือวันสุดท้ายในทัสคานีแล้วนะคะบ่ายนี้พี่แพมจะขออนุญาตพาทุกคนมาดูป้อมปราการและปราสาทในยุคเมดิวัลที่มีวิวสวยที่สุดค่ะคือแห่งนี้เลยเทนเทนนาโนเป็นป้อมปราการในยุคเมดิวัลตั้งอยู่บนหน้าผาหินปูนซึ่งเป็นจุดสูงสุดในหุบเขาแห่งนี้ในเมืองเซียนาแคว้นทัสคานีค่ะสมัยก่อนปราสาทก็จะประมาณนี้ค่ะนึกภาพตามเลยนะคะว่าทั้งหนาวทั้งมืดแล้วก็เหม็นหน้าต่างก็เล็กนิดเดียวการระบายอากาศก็มีน้อยเต็มทนเจ้าของปราสาทก็จะมีทหารที่อาศัยอยู่ในป้อมปราการนี้คอยช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัวด้วยโดยรอบของพื้นที่นี้ก็จะมีทั้งคลังเก็บอาวุธมีสถานที่ไว้ผลิตอาวุธนานาชนิดและมีช่างตีเหล็กเช่นกันค่ะนะคะอยู่ด้านหลังของป้อมปราการนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือหลุมที่เก็บสะสมดินปืนค่ะเข้ามาแล้วค่ะเกือบตายแน่กลัวความสูงอีกต่างหากทำให้พี่แพมนึกถึงเมืองลูกค่าที่พี่แพมขึ้นไปบนหอคอยขานี่สั่นไปหมดเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะอยากมีบ้านสูงๆอย่างนี้สักหลังหนึ่งแล้วก็ได้วิวนี้ค่ะชีวิตต้องไปต่อค่ะยังมีอีกประมาณ50ขั้นถึงจะถึงบนสุดค่ะตามมาค่ะทุกคนคะพี่แพมอยู่บนสุดของปราสาทแห่งนี้หายเหนื่อยเลยค่ะยากเกินจะอธิบายจริงๆต้องมากันเองนะคะพี่แพมปักหมุดไว้ให้แล้วปราสาทที่ไม่เหมือนปราสาทแต่กลับอยู่ได้จริงในยุคเมดิวัลพี่แพมขออยู่ยุคนี้ดีกว่าค่ะมีเน็ตใช้ไปไหนก็บินไปไม่ต้องขี่ม้าให้เมื่อยวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ทุกคนติดตามมาโดยตลอดนะคะ EP หน้าพี่แพมว่าไปกรุงโรมจะพาทุกคนไปชมศิลปะในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของประเทศอิตาลีค่ะต้องอลังการแน่นอนทุกคนต้องรอติดตามชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมีความสุขในทุกๆวันนะคะบ๊ายบาย